นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับท่านซีรีส์เรื่อง4 minutes ครับผม Soft Trial Version นะครับผมเวอร์ชันที่คุณจะดูแบบว่าดุเดือดจัดเต็มนะครับผมแต่อย่างน้อยๆก็ react ได้แค่ 50% ของเนื้อหาเท่านั้นนะครับผมฉะนั้นก็ EP นี้มีกี่นาทีนะมัน50 นาทีก็ดูมาสัก25 นาทีนะครับผมก็รอติดตามกันได้นะครับทุกวันพี่แฮมน่าจะลงได้วันจันทร์วันนี้เป็นวันหยุดปกติจะลงได้วันจันทร์นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะติดตามกันด้วยนะฮะโอเคกับ4 minutes Soft Trial Version นะครับถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆ 100% แบบ full เลยไปดูได้ที่วิวนะครับผมก็เป็นแบบเวอร์ชันเต็มเนาะแต่ถ้าคนไม่มีวิวคุณสามารถที่จะดูแบบว่าฟรีได้นะครับผมทางช่องวัน31ทุกคืนวันศุกร์เวลา 5 ทุ่มนะครับก็ไปดูแบบนั้นก็ได้นะโอเคก็เดี๋ยวมันตามต่อกับ EP นี้ EP แล้วดูค่อนข้างจะแบบโอ้โหมันแบบมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนเนาะคิดว่าสไตล์เนี่ย EP ทุกๆ EP ก็จะมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะ EP จบเพราะนั้นเตรียมรับกันได้เลยนะครับว่ามันจะซับซ้อนขนาดไหนเราตกลงว่าเขามาชอบแบบไหนตัวของหมอไทม์เขามีอะไรหรือเปล่ากับบ้านนี้ทำไมเขาต้องมาทำเป็นสนิทด้วยหรือเขาชอบเกรซจริงๆไหมหรือจริงๆแล้วเขาไม่ได้ชอบเกรซแต่เขาต้องการหวังผลประโยชน์อื่นและตกลงใครเป็นคนฆ่าน้องชายของตัวของต้นกล้าแล้วต้นกล้าฆ่าเองหรือเปล่าคุณตำรวจกับต้นกล้าจะเป็นแฟนกันหรือเปล่าจะได้ไม่มีอะไรกันหรือเปล่ามันก็มีอีกหลายๆเรื่องเลยนะฮะที่ต้องน่าสนใจอยู่ตอนนี้รวมถึงตัวของกรด้วยนะฮะทำธุรกิจนั้นจะเริ่มเป็นจะแบบไปดูธุรกิจแทนพ่อจะเป็นยังไงนะฮะจะโดนแบบว่าจะมีอะไรหรือเปล่าที่เกี่ยวกับเขาที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะจริงตัวละครกรน่าจะมีอิทธิพลสำคัญเหมือนกันกับตัวละครอื่นๆนะอาจจะเป็นคนที่เป็นคู่ปรับหรือเป็นคนที่ตัวของหมอทามต้องการมาล้างแค้นหรือเปล่ามีเรื่องให้น่าคิดอีกเยอะเลยแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทางวิวแล้วก็ทาง Beyond Cloud ที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับไปดูกันดีกว่าครับผมกับ4 minutes Soft Trial Version ครับไปเลยเหมือนศพที่แล้วเป๊ะเลยครับสารวัตรเจอที่เดียวกันมีแผลเปิดที่หัวเหมือนกันถ้าไม่ใช่เป็นการฆาตกรรมต่อเนื่องเนี่ยผู้ตายคงโดนแก้แค้นแล้วล่ะครับอ้าวตื่นแล้วน้องโดมผมไม่ใช่หมอเจ้าของไข้หรอกเกรดฝากให้ผมมาช่วยดูอาการแล้วนี่เกิดอะไรขึ้นกับผมล่ะครับ เกรดเพื่อนคุณบอกว่าคุณโดนเพื่อนอีกคนหนึ่งทำร้ายเขาเลยพาคุณมาส่งที่ห้องฉุกเฉิน เกรด
เกตงั้นเหรอครับแล้วเกตมาตอนไหนครับ เท่าที่ผมจำได้ล่าสุด ผมคุยกับไตเติ้ลแล้ว คุณนอนพักก่อนดีกว่าครับ เกิดอะไรขึ้นค่อยคิดตอนอาการดีกว่านี้เถอะ มึงใส่ท่อช่วยหายใจให้ยายนงนุชเหรอ ใช่เมื่อเช้าเขาหายใจเหนื่อยมากแล้วก็ออกซิเจนดรอปก็เลยใส่ให้ไป เราเคยคุยเอาไว้แล้วนี่ว่าแกไม่อยากใส่ท่อช่วยหายใจอีกแล้วมันทรมานไง แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ปล่อยให้คนไข้กูตายเหรอ ทามมึงเป็นแบบนี้อีกแล้วนะ เห็นไหม ใส่ไปก็ยังหายใจแบบเนี้ย นี่คืออาการคนที่กำลังจะตาย สิ่งที่มึงทำมันไม่ใช่การรักษานะแต่มันคือการยืดความตายให้นานขึ้นไปอีก แฝงเรื่องการุญยฆาตเหรอ กูสั่งมอร์ฟีนให้แล้วนะ ถ้ายังเหนื่อยเยอะให้ยาฉีดเป็นโดสได้ แล้วที่สำคัญนะ คนไข้คนนี้มีชื่อว่านงนุช รูปเป็นนี้ก็ต้องเลข4 อ่ะ 11 โมง ดูสิว่าจะย้อนกลับไป 11 โมงเหมือนเดิมไหม ว่าไง โหลพี่ตอนนี้กี่โมง 9:30ถามทำไมวะ ก็ดูนาฬิกาตัวเองดิ ในสายตาเขาจะเห็นเป็น11 หมด เกต ไม่มีอะไรพี่แค่นี้นะ อืม เอาว่าไงมด มีคนฝากอันนี้มาให้อะ ใครฝากมาให้ เป็นผู้ชายตัวขาวๆ หน้าตาหล่อๆ ขึมๆอ่ะ อุ้ย มันตีสนิทเกินแล้วนะฮะฉันว่าไม่ได้เห็นแค่4 นาทีแล้วแหละ หมอ มาทำไมไม่โทรมาบอกก่อน เห็นเรียนอยู่เลยไม่อยากกวน ไม่ได้มีธุระอะไร แค่จะมาเตือนให้ไปทำแผล ก็เลยมาแบบนี้เลยเหรอ คุณหมอมาเองเลยเหรอ แล้วรู้ได้ไงว่าผมชอบกินชาเย็น ก็ถามเพื่อนเกรซแถวๆเนี้ย เพื่อนคนไหน ไม่รู้ มั่วๆเอา แปลกๆนะ เหมือนสตอกเกอร์เลยจ้ะ ไม่ได้แค่แปลก พี่แค่อยากสนิทกับเกรซให้มากขึ้นน่ะ ถ้าเกิดว่าทำตัวแปลกๆไปหน่อยก็ ขอโทษด้วย เย็นนี้ติดอะไรไหม ถ้าเกิดไม่ติดอะไรไปกินข้าวกับพี่ไหม เอาไว้วันหนึ่งดีกว่า มีงานต้องรีบส่งอาจารย์ งั้น ไปก่อนนะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับชาเย็น ชาเย็น แต่เธอเย็นชาหรือเปล่า ย้อนเหรอ เกรซ 4:29 ไม่ได้มีธุระอะไร แค่จะมาเตือนให้ไปทำแผล หมอจำที่ผมเคยถามหมอเรื่องมองเห็นอนาคตได้ใช่ไหม จำได้ คนที่มองเห็นอนาคตไม่ใช่คนไข้จิตเวชที่ไหน แต่เป็นผมเอง ผม มองเห็นอนาคตล่วงหน้าได้4 นาที หมอรู้ว่าผมชอบกินชาเย็นเพราะไปถามเพื่อนในคณะมา แล้วหมอตั้งใจจะมาชวนผมไปกินข้าวเย็นนี้ ผ
เวลาที่ผมเห็นในนาฬิกาก็แปลก ถ้าผมอยู่คนเดียว ผมจะเห็นเวลาค้างอยู่ที่11:01 แต่ถ้าผมอยู่กับคนอื่น ผมจะมองเห็นเวลาตามปกติ แบบนี้มันคือโรคอะไรวะ ไว้พี่จะไปถามเพื่อนที่เป็นหมอเก่งๆให้นะ ถ้าได้คำตอบแล้วจะรีบมาบอกเกรดพี่ไม่กวนแล้วดีกว่า ผมครับหมอ เรียกพี่ทามก็ได้ จะได้ดูสนิทกันมากขึ้น ทำไมต้องสนิทกันมากขึ้นด้วยล่ะพี่ทาม มีอะไรโทรหาพี่ได้ตลอดนะ ผมไปทำแผลเสร็จเราไปหาอะไรกินกัน ให้กูคุยกับหลังหัวมึงเหรอ เป็นบ้าอะไรเนี่ย อ๋อ มึงงอนกู ที่กูใส่ท่อช่วยหายใจคนไข้ของมึงถูกปะ อืม แล้วคือต้องยังไงกูต้องง้อมึงเหรอ ก็แล้วแต่มึงดิ กูเป็นผัวมึงวะเนี่ย กูต้องมาเดาความต้องการมึงด้วยเหรอ ไม่ใช่ผัวก็ง้อได้ พูดกับกูมา ว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีก จะไม่ทำแบบนั้นอีก มึงกวนตีนกูแล้วขอทำวันนี้หมากกูมีอะไร คือกูไม่สนิทกับใครในไซคลายเลยอยากจะมาถามมึงก่อนอะมึงเคยเจอคนไข้ที่มองเห็นอนาคตล่วงหน้าแบบแม่นๆปะคืออนาคตที่เขามองเห็นเนี่ยมันชัดมาก แล้วเขาก็เห็นเวลาล่วงหน้า4 นาทีด้วย เหมือน ว่าไงนะ เห็นอนาคต4 นาทีเหรอ เหมือนกับที่เคยไปฝังเคสใครมาใช่ไหม เขาบอกงั้นนะ ถามทำไมอาการมันเหมือนกับคนไข้ในงานวิจัยของกูเลยวะ แต่ว่าอาการเนี่ยมันเกิดขึ้นในสมองของเขาตอนที่เขาหัวใจหยุดเต้นอะ ไม่ใช่นะ คนนี้ปกติอยู่ อ้าวเหรอ เฮ้ยทามมึงนัดคนไข้มึงมาคุยกับคนไข้กูดิ ก็ดี ขอบใจมาก มีคำถามหนึ่ง ว่า มึงบอกว่าคนไข้ของมึงเนี่ยเขามองเห็นอนาคต4 นาทีตอนที่หัวใจเขาหยุดเต้นเท่านั้นถูกปะ ใช่ ทำไมมันต้อง4 นาทีวะ อ้าวฉากนี้นี่เองเห็นไหมคนเข้าใจว่าเป็นอีกโลกหนึ่งอีกโลกจินตนาการหนึ่งเป็นมัลติเวิร์สไม่ใช่ เคลสโอเคปะเนี่ย เมื่อกี้จู่ๆเกรดก็เหม่อไปอ่ะ ผมไม่หิวแล้ว เราไปตรงนู้นกัน เฮ้ย ไปไหน แบบนี้เรียกเดทนะครับ ไม่เรียกว่ามาชวนกินข้าว อยากเล่นเหรอ อืม แล้วไม่หิวข้าวแล้วเหรอ ไม่ค่อยเท่าไหร่อะ เล่นเป็นปะเนี่ยลองไปแลกเหรียญก่อน ลองดู ฟังพี่นะ อย่าเล็งไปที่หัวให้เล็งไปที่ตัว และให้ขาไปคีบที่คอ ลองไหวสิ ไม่รู้อ่ะเล่นเก่งเหรอ เปล่า แค่เคยสงสัยว่าทำไมคนคีบได้เยอะจัง ก็เลยไปเสิร์ชหาวิธีมา เล็งไปบอกให้เล็งไปที่ตัวไงมาทำให้ดู เฮ้ย เดี๋ยวทำให้ดูแล้วจำด้วยล่ะเดี๋ยว เพิ่งไปศึกษาวิธีมาไม่ใช่เหรอทำได้เลยเหรอ เฮ้ย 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 นี่ไง เป็นไง บอกแล้วว่าไปเสิร์ชหาวิธีมา มันใช้ได้จริง เก่งเวอร์ ตามผมเอาโยนดิ ถึงขนาดติดต้องไปซื้อของกินมาให้กินโน้ยเอ็นดูได้กลับไปคันรถแล้วมึงเนี่ยอะ นี่แหละบ้านพี่ อยู่กับยาย2 คนเหรอ พ่อแม่พี่ตายตั้งแต่พี่ยังเด็กอ่ะ ก็เหลือกันอยู่แค่นี้แหละ
ฟังดูลำบากอยู่นะ ลำบากสิ ลำบากมากเลย พี่ก็เลยต้องตั้งใจสอบเป็นหมอให้ได้ คิดว่าเป็นหมอแล้วพี่กับยายจะรวยขึ้น อย่างเกรดคง ไม่เข้าใจฟีลพี่หรอก คือผมมีเงินนะ แต่ผมไม่เคยมีความสุขหรอก เมื่อก่อนอะผมเคยอยู่กับแม่แค่2 คน เมียคนแรกของพ่อฆ่าตัวตาย ผมก็เลยได้เข้าไปอยู่บ้านใหญ่กับพ่อกับพี่ชาย พ่อกับแม่ก็รวยขึ้น เวลาที่เขามีให้ผมก็น้อยลง ตอนเด็กๆอะผมเคยขอแวะคีบตุ๊กตา พ่อกับแม่ก็บอกว่า มันเสียเวลา คว้าของเล่นราคาเป็น10,000แถวนั้นให้ผมแทน ถ้าอยากไปคีบตุ๊กตาอีกก็บอกพี่แล้วกัน เดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อน ไปเป็นแฟนละมั้งรอบหน้าน่ะ เดี๋ยวก่อนเกรดลูกเกรดเพราะหนูเห็นอนาคตใช่ไหมว่าหนูจะมีอะไรกับเขาอะหนูเลยทำแบบนี้ คุณยายมา พี่ถามเพื่อนพี่ที่เป็นหมอให้แล้วนะ เขาบอกว่ามีคนไข้ที่อาการเหมือนเกรดด้วย จริงเหรอ วันหลังถ้าเกิดเกรดว่างเดี๋ยวพี่นัดเพื่อนกับคนไข้คนนั้นให้ โอเคเลย เอ้ย เดี๋ยวก่อน พี่ไปคู่หนึ่ง เอานี้ไปด้วยดิ วันนี้สนุกมากเลยนะครับ thank you ไปนะ ฉันเห็นมาเธอได้ตั้ง4 ตัวเธอก็แบ่งเขาไปคู่หนึ่งสิเธอไม่ให้เขาตัวเดียวเองล่ะเขาคนได้คู่ดำข่าวเนาะเอ้าต้องมานอนกับคุณสมานเพื่อหาข้อมูลด้วยนะ ไม่กลัวเขาตื่นเลยเหรอเนี่ย อันตรายมาก พลตำรวจวริศ บงกฎอาทิตย์ อะไรบ้างเนี่ย เชี่ย มึงทำอะไร มึงจะอยู่ไรเฮ้ย ฉันโดนจับได้ช่วยหน่อย เชี่ย โทรศัพท์เปิดไม่ได้แล้วครับ เอาไปซ่อมให้เปิดให้ได้ รับทราบครับ ผมส่งโลเคชั่นมาให้คุณแล้ว พาตัวแนนมาที่นั่น เราต้องรู้ให้ได้ว่าแนนส่งข้อมูลมาให้ใคร คดีศพในบึงถึงไหนแล้ว ตอนนี้กำลังรอผลทางพิสูจน์หลักฐานอยู่ครับท่าน ผมไม่ต้องทำคดีนี้ละ หลังจากนี้เดี๋ยวผมจัดการเอง หมายความว่ายังไงครับท่าน ส่งทุกอย่างที่คุณมีมาให้ผมภายในวันนี้ แต่ว่าคดี ไม่มีแต่ นี่คือคำสั่ง วางมือจากเคสนี้ซะ และตั้งใจทำคดีอื่น เริ่มสูบในสิ่งที่ว่าแล้วเห็นยาอยู่ เล่นยาจริงด้วยเมื่อวานเขาสูบบุหรี่แต่มาเห็นซองยาอยู่ ตำรวจมาบ้านด้วยค่ะ
จะมาบอกคุณว่าผมไม่ได้ทำคดีของน้องชายคุณแล้วครับ ผมกลัวว่าคุณจะไม่ได้คำตอบ ว่าใครเป็นคนทำร้ายน้องชายคุณครับ ผมพูดตรงนี้ไม่ได้ครับ เห็นที่เล่นยา คุณโอเคใช่ไหมครับ แล้วมีใครอยู่กับคุณอีกหรือเปล่าครับ ญาติ ไม่ก็แฟน หลอกถามนี่ว่า ไม่มี โอเค คืออย่างนี้ครับผู้กำกับนเรศเคยมีประวัติรับเงินใต้โต๊ะเพื่อบิดเบือนสำนวนคดี ให้เข้าข้างคนที่ผิดมาก่อนครับ คุณได้เข้าไปดูโซเชียลของน้องชายคุณบ้างไหมครับ มีคอมเมนต์หนึ่งจากเพื่อนของน้องชายคุณนะครับ เขาบอกว่าใครทำทุกคนรู้อยู่แก่ใจ ที่คุณมาช่วยผมขนาดนี้เนี่ยคุณต้องการอะไรกันแน่ เพราะผมอยากให้คุณรู้ว่ายังมีตำร ช ว อ จ บเราใช่ปะ อุ๊ย ถามตรงๆ ตายละ ชูรักกับเด็กเสียอะไรเนี่ย ผมไม่ควรทำแบบนี้ คุณหน้ายังเสียใจอยู่ ผมไม่ได้ทำแบบนี้ ผมไม่ได้ทำแบบนี้ โอ้โห โอ้โห ขอสดได้ปะ ขอสดด้วยว่ะ ผมทันเพรฟเอาสิอะ ใส่ถุงเถอะนะครับ จะได้ปลอดภัย ไม่ถูกใจนะ แต่ก็โอเคอะอารมณ์มันไปแล้วถุงก็ถุงทำไมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ดูดนมให้หน่อยสิ อมให้หน่อย อะเล่นทำถึงทำดีมาก เก่งมากฟูไอลูก สุดอะโอ้ตายเล่นกันจริงเกิน โอ้มีน้ำลดบนตัวด้วย เธอสมจริงมาก เดี๋ยวไปล้างตัวละ เขายังไม่เสร็จเลยอะมันมีแอบถ่ายว่ะ อะ ผมไม่คิดว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้เนี่ย คุณทำไรอะ ก็แบบเนี้ย ทำไม จะจับผมเหรอ ผมว่าจะพ้นข้อหาอะไร อมของหลวงไง อมของหลวงรายการอมของหลวง เธอ ช่วงนี้ คุณมาอยู่เป็นเพื่อนบ่อยๆได้ไหม ได้สิ ถ้าผมไม่ติดงานร้านต้นกล้าต้องการผมอะเรียกหาได้ตลอดเลย จริงเหรอ จริงสิ ชูรักกับเมียเสียค่ะ ส่วนเรื่องคดีอะผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่ หาน้องผู้หญิงคนนั้นหน่อยที่พิมพ์ลงไป คะ ผมเป็นตำรวจที่ทำคดีของเพื่อนน้องที่เสียชีวิตไป ผมทักแชทไปหาน้องแล้วน้องไม่ตอบผมก็เลยมาตามหา ผมเห็นคอมเมนต์ของน้อง ผมก็เลยอยากรู้ว่าคนที่น้องหมายถึงคือใครครับ อ๋อ หนูไม่ได้หมายถึงใครหรอกค่ะ เชียถ้าไม่อยู่เสิร์ฟมึงตาย โอเค ฉันว่าฉันรู้แล้ว ฉันว่าฉันเข้าใจแล้ว ทั้งหมด ไม่ทั้งหมด เอาแค่นี้ก่อน ฉันเข้าใจเรื่องนี้ละ ต้องเซ็กซี่ขนาดนี้เลย สายฝนอย่างนี้ไหม
วันสอบคือ11 โมงเนาะตอนนี้เป็น11แล้วก็11 โมง 1 นาทีตอนนี้เป็น11 โมง 2 นาทีแล้วที่เห็นภาพ ไอ้ตันยา งั้นเราแลกไลน์กันไว้ไหมเผื่อต้องการความช่วยเหลือ โหลพี่ตอนนี้กี่โมง ถามทำไมวะ ก็ดูรายการตัวเองนี่ พี่ทามผมอยากนัดเจอคุณหมอที่เคยเจอคนไข้ที่มีอาการเหมือนผมเขาไปวันไหนได้บ้างครับ ว่าไง โทรศัพท์แนนยังซ่อมไม่ได้ครับคุณกรณ์แล้วแนนก็ไม่ยอมเปิดปากพูด งั้นเดี๋ยวผมจะไปคุยกับเขาเอง คุณจะทำอะไรรุนแรงเป็นอันขาด เข้าใจไหม มีเรื่องอะไรเกตพี่อยู่นานไม่ได้อะมีเรื่องต้องไปจัดการ พี่จำที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องอาการแปลกๆผมได้ไหมนาฬิกาที่ผมมองเห็นตอนผมอยู่คนเดียว มันค้างอยู่ที่11 โมง 2 นาที ก็รีบไปหาหมอสิ ปล่อยเอาไว้ไม่ดีนะ ผมปรึกษาหมอคนหนึ่งไว้แล้วบอกว่าจะนัดให้เจอคนที่มีอาการคล้ายผม แต่ตอนนี้เขาไม่ตอบผม โทรไปก็ไม่รับ ก็เปลี่ยนหมอดิ ให้พี่หาให้ไหมล่ะ แต่ ไม่ต้องแต่ เดี๋ยวพี่นัดหมอที่รู้จักให้เลย กินก่อนนะ พี่ไปเข้าห้องน้ำแบบ งานอยู่ไหน คุณเป็นใคร กูถามว่าแนนอยู่ไหน เป็นหมอสัญญาแพทย์ด้วย แนนอยู่ไหนกูถามตอบอย่าให้มันหนีไม่ได้ ไม่ห่วงว่าน้องชายจะโดนแทงเลยเหรอ โอ้ยปวดหัว พี่ว่ามาถึงตรงนี้พี่ว่าพี่เข้าใจละ อันนี้เดาแล้วนะ พี่ว่าพี่ว่าพี่เริ่มเข้าใจละ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน EP นี้ก่อนละกัน คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน EP นี้เนี่ยมันจะมีอยู่3 ขยักละกัน3 ก้อนนะครับผมก้อนที่1คือแนนนะครับผมที่เอาข้อมูลมาให้กับหมอทามถูกไหมครับผมแล้วก็เขาก็คือจะไปขโมยข้อมูลเพิ่ม แล้วก็แบบมีการไปยอมมีอะไรกับไอ้คุณสมานนะครับผมแล้วก็ไม่กลัวเลยแบบเอากุญแจเขามาไขโดยที่แบบว่าไม่คิดว่าเขาอยู่ในห้องนั้นมันจะแบบปลอดภัยไม่ปลอดภัยสุดท้ายเขาจับได้ก็เลยโดนไล่ยิงนะครับผมแต่ก็ถ่ายรูปส่งข้อมูลไปให้ตัวกับหมอทามได้ก่อนแหละซึ่งไอ้รูปในนั้นเนี่ยมันเป็นรูปเหมือนเป็นบัญชีรายชื่อเนาะซึ่งมันคือบัญชีทั้งหมดรายวันที่มันจะได้เงินเท่าไหร่ใครทำอะไรบ้างนู่นนี่นั่นเนาะซึ่งมันอยู่ตรงนั้นซึ่งมันมีชื่อที่คาดไฮไลท์อยู่พี่ยังไม่ได้ไปโฟกัสนะว่าชื่อนั้นมีใครบ้างนะแต่คิดว่าชื่อนั้นน่าจะมีใครสักคนหนึ่งแหละที่เกี่ยวพันกับเป็นบุคคลสำคัญในเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วคนที่คาดอาจจะหมายความว่าตายแล้วก็ได้หรือว่าเคลียร์เช็คแล้วก็ได้ว่าแบบไม่อยู่แล้วหรืออะไรก็ตามหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งมันน่าจะมีเหตุผลของมันอยู่ถึงการคาดเขียวคาดชมพูมันต้องมีเหตุผลแล้วมันคาดอยู่ในการถ่ายรูปส่งไปแล้วชื่อนั้นน่ะแสดงว่าตัวของแนนต้องรู้จักก็เลยถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ไทม์นะครับผมตรงเนี้ยคือสิ่งน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญของอะไรบางอย่างแต่ก็ยังอันนี้พี่ยังเดาไม่ออกว่ามันคือสื่อถึงใครเพราะว่าด้วยความที่ชื่อพวกนั้นพี่ยังไม่รู้ว่าแต่ละคนชื่อจริงนามสกุลอะไรบ้างมันจะมีประต่อเรื่องไม่ถูกแต่แนนก็ถูกยิงนะครับผมแล้วก็จับตัวไปแล้วก็ไปเก็บไว้ที่นึงมือถือแนนก็โยนลงน้ำไปเพื่อให้ตามตัวไม่เจอเนาะซึ่งก็ไปกู้มือถืออยู่
ซึ่งก่อนจะถูกยิงเนี่ยแนนก็โทรหาไทม์ให้ไทม์มาช่วยนะครับผมแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็คือถูกส่งไปที่หนึ่งเพื่อจะล่อให้คนคนนั้นมาช่วยแนนนะแต่ตัวหมอไทม์เองก็คือไม่ได้มาช่วยแนนตรงๆแต่คือมาจับมาเล่นงานกรเลยแล้วก็มาเอามีดจ่อคอก่อนแล้วก็ถามว่าแนนอยู่ไหนอะไรเงี้ยเพื่อจะให้ส่งตัวแนนมาแล้วก็ว่าไปสู้กันไปยืดกันไปยืดกันมาก็ฝีมือหมอเนาะหมอสั่นเนาะเอามีดจ่อคอคือเป็นรอยกรีดแบบเนียบเลยสุดท้ายคือเพลินว่ากรนั้นกับเกรดพอดีอันนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้คาดคิดมาก่อนเพราะว่าเขาอาจจะเราเชื่อว่าหมอไทม์ตามติดชีวิตครอบครัวนี้หรือทั้งกรและเกรดมาประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาพอจะรู้ตารางหรือเวลาได้เพราะจะสังเกตว่าตัวไทม์ซื้อชาไทยมาให้เกรดแบบรู้เลยนะว่าชอบชาไทยน่าจะสังเกตเกรดมาประมาณหนึ่งแล้วเขาเลยมั่นใจว่าในเกรดจะไม่ได้นัดเจอก่อนก็เลยว่ากรมาคนเดียวก็เลยดักทางมาแบบนั้นแต่สุดท้ายดันผิดแผนอาจจะมาเจอเกรดก็เลยต้องวิ่งหนีนะฮะแต่พอวิ่งหนีไปเสร็จแล้วเนี่ยก็คือสู้กับเกรดมีการหยุดกันเลยหยุดการสู้โดยการที่ถอนหน้าออกมาให้เกรดเห็นเพราะฉะนั้นอ่ะเข้าใจว่าเหมือนกับคิดว่าตอนนั้นจังหวะไทม์จะมองว่าถ้าเปิดหน้าให้เกรดเห็นเกรดอาจจะหยุดชะงักและยอมให้เกรดรู้แต่การที่ยอมให้เกรดรู้หมายความว่าเขาต้องเชื่อใจว่าเกรดจะได้บอกพี่ก่อนส่วนหนึ่งแล้วอาจจะเพราะมั่นใจว่าเกรดชอบเขาหรือ2คือเขาอยากจะดึงเกรดมาเป็นพวกเพื่อจะล้างแค้นหรือเปล่าเพราะถ้าได้เกรดมาจะได้ข้อมูลเชิงลึกมากกว่านี้ก็ได้ถ้าได้เกรดเป็นพวกได้เพราะเป็นคนของตระกูลนี้ถ้าเขาบอกความจริงกับเกรดไปเกรดอาจจะยอมช่วยเหลือเขาก็ได้เขาเลือกที่จะเสี่ยงหรือเปล่าเลยถอดหน้ากากให้เกรดเห็นอันเนี้ยต้องเก็บไปดู EP ต่อไปซึ่งเป็น EP 4ซึ่ง EP 4เนี่ยมันต้องเป็น EP ที่มีฉากเลิฟซีนของตัวของเกรดกับไทม์แน่นอนเขาถึงชวนคนดูไปดูในโรงเลยคิดว่าต้องเป็นฉากเด็ดของตัวไทม์กับเกรดที่จะมีอะไรกันบนเตียงที่เขาเห็นกันมาที่ตัวของเกรดมันเห็นภาพในหัวตลอดเนาะนั่นเป็นฉากนั้นก็แค่แสดงว่ามันคงจะมีความสัมพันธ์ที่มันสืบลึกต่อไปเพื่อแสดงว่า2คนนี้มันคงมีความสัมพันธ์ที่มันแน่นแฟนมากขึ้นแต่ในมุมของไทม์มันคงจะหวังผลประโยชน์อะไรจากเกรดแหละมันถึงมาทำแบบนี้นะฮะแต่ก็คืออาจจะยอมได้ด้วยการมีเซ็กนู่นนี่นั่นซึ่งทำให้ตัวของเกรดอยู่กับไทม์มากขึ้นแล้วว่าเนี่ยน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน EP ที่4ต้องไปรอดูต่อว่าจะเป็นยังไงอันนี้คือ1ก้อนที่มันเกิดขึ้นอีก1ก้อนคืออะไรฮะอีก1ก้อนคือคดีความที่ตัวของน้องชายต้นกล้าตายนะฮะแล้วต้นกล้าก็ยังไม่รู้ว่าน้องชายเขาตายเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่ตัวของต้นกล้าเองเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ความจริงแต่คุณตำรวจกับสืบต่อไม่ได้แล้วเพราะโดนสารวัตรนะครับผมหรือนายของเขาเนี่ยบอกว่าห้ามสืบแล้วเดี๋ยวผมเอาไปสืบเองผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวเขาไปสืบเองทำให้ตัวของคุณตำรวจเนี่ยสืบต่อไม่ได้ก็เลยมาบอกความจริงกับตัวต้นกล้าว่าเขาทำคดีนี้ต่อไปไม่ได้นะแต่ก็การที่ผู้กำกับเอาคดีนี้ไปทำพอผู้กำกับเขาน่าจะมีเรื่องของความตุกติกเล่นใต้ดินเล่นใต้โต๊ะน่าจะถูกสั่งมาเหมือนได้เงินมาซื้อตัวได้อะไรอย่างเงี้ยทำให้คดีนี้อาจจะเงียบไปแล้วจากการที่ตัวของคุณตำรวจเนี่ยเขาไม่ยอมหยุดในการสืบสวนเนี่ยเขาอยากจะช่วยต้นกล้าเนาะเขาก็ไปสืบต่อพอเขาเห็นว่ามีคอมเมนต์ของน้องผู้หญิงคนนึงบอกว่าก็รู้อยู่ว่าเป็นใครการที่ไปคอมเมนต์แบบนั้นน่ะแสดงว่ามันมีมูลซึ่งเราคิดว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ที่เมื่อกี้บอกว่าคิดถูกก็คือเรื่องของน่าจะเป็นไตเติ้ลน่าจะเป็นคนฆ่าน้องชายของต้นกล้าแล้วเอาศพไปทิ้งน้ำพฤติการเดียวกันทุบหัวทิ้งน้ำเลยคิดว่าฉากตอนต้นเลยนะครับผมที่เราเห็นว่าคุณตำรวจครับศพเนี่ยถูกตีหัวเหมือนกันสภาพการเดียวกันเลยเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องหรือเปล่าเราว่าคนที่ถูกตีหัวตอนต้นเรื่องที่ตายคือศพที่ตัวของต้นกล้าตีหัวใน EP ก่อนตอนต้นเรื่องมันแสดงว่าฉากตอนต้นเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องในอนาคตที่ยังไม่เกิดเพราะวันนี้มีศพเดียวถูกไหมงั้นตอนต้นเรื่องทั้งหมดคือเรื่องในอนาคตที่ยังไม่เกิดมันเก็บไว้ก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าตำรวจต้องสืบเจอแล้วตอนที่จะกลับบ้านเนี่ยมีป้ายเขียนว่าอย่าเสือกเรื่องนี้เลยคิดว่าการคำพูดคำจาแบบเนี่ยไตเติ้ลแน่นอนแสดงว่าไตเติ้ลต้องฆ่าน้องชายของต้นกล้าเพราะเกลียดหรือโมโหหรือเรื่องอะไรบางอย่างแล้วก็จะไปถ่วงน้ำแล้วโดมก็เกิดจะเป็นคนหนึ่งที่โดนแบบเดียวกับน้องชายต้นกล้างั้นเลยคิดว่าน้องชายต้นกล้าไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งแล้วไม่จำเป็นต้องเปิดตัวให้เห็นอีกแล้วมันไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเป็นใครแต่คิดว่าต้นกล้าตำรวจจะสืบรู้ความจริงว่าเป็นไตเติ้ลและต้นกล้าจะเป็นคนที่ไปล้างแค้นให้และฆ่าไตเติ้ลทิ้งในอนาคตแล้วก็ทุบหัวเหมือนกันทำวิธีการเดียวกันจนบอกว่าเหมือนกับนี่เป็นฆาตกรต่อเนื่องหรือเปล่าครับให้คุณตำรวจเข้าใจผิดเลยคิดว่าอันนี้คือน่าจะออกเป็นแนวนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นเลยคิดว่า
ไตเติ้ลมันใหญ่ไงพ่อเขาใหญ่ที่เขาบอกไงพ่อรู้อยู่แล้วพ่อคุณเป็นใครเพราะฉะนั้นพ่อเขาน่าจะทำให้ผู้กำกับมาแย่งคดีนี้ไปทำให้คดีนี้สืบต่อไม่ได้ถึงเขาฆ่าใครตายก็คือไม่ผิดไงเพราะฉะนั้นแสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะมันน่าจะเป็นไตเติ้ลนี่แหละที่เป็นตัวที่มีอิทธิพลในการที่จะฆ่าใครแล้วก็ไม่ผิดงั้นคิดว่าต้องโดนต้นกล้าฆ่าแน่นอนแล้วเอาไอ้ค้อนเอาไอ้หินทุบหัวเพราะฉะนั้นอันเนี้ยน่าจะเป็นกรณีเดียวกันแต่ไอ้หินที่มันทุบหัวตอนแรกเนี่ยที่เป็นกรณีเดียวกับของที่ไอ้ไตเติ้ลไปเอาคนถ่วงน้ำเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าน้องชายต้นกล้าคงไม่ใช่โดมแน่นอนเพราะโดมตื่นในโรงพยาบาลเนาะถ้ามันเป็นใช่โดมเนี่ยมันคงจะงงมากแล้วคงดูไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นทีเนี้ยไอตัวของน้องชายต้นกล้าเนี่ยก็คือว่าโดนหินทุบเหมือนกันและโดมก็เหมือนจะโดนหินทุบแต่หินทุบอ่ะที่มันไปอยู่ในคดีอ่ะที่ตอนของคุณตำรวจเจอมันไม่แน่ใจว่าเป็นหินทุบเดียวกับที่ตัวของเกรซใช้ทุบหัวไตเติ้ลหรือเปล่ามันอาจจะมีอีกหลายหินก็ได้แต่ทำให้คนดูอย่างเรางงหรือสับสนว่าตกลงอีหินเนี่ยมันเป็นหินของใครทุบหัวใครกันแน่การที่บอกสภาพเดียวกันเลยเนี่ยคือเราก็ยังไม่รู้นะว่าศพของน้องชายต้นกล้าตายแบบไหนเขาถึงบอกสภาพเดียวกันเลยงั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะมีความแบบมันมีความอะไรคล้ายๆกันบางอย่างอยู่แต่เราไม่แน่ใจเฉยๆว่าเหตุการณ์ไอหินก้อนนั้นน่ะที่มันตำรวจเจอมาเป็นหินก้อนไหนแค่นั้นเองอันนี้แต่เราคิดว่าเรื่องราวน่าจะเป็นประมาณนี้แล้วเพราะจะรู้ได้ทำไมถึงคิดแบบนี้เพราะว่าต้นกล้าไม่มีทางที่จะรู้ความจริงได้เลยว่าใครฆ่าน้องชายตัวเองและไม่มีทางที่จะมีอำนาจในการไปสืบได้เลยถูกปะแต่นี่ไงเป็นชู้กับตำรวจนี่ไงเป็นเมียเสียเป็นแบบคนรักของเสียเลี้ยงไว้เก็บเอาไว้ซื้อบ้านให้แล้วตัวเองก็มาเป็นชู้กับตำรวจนะฮะซึ่งการที่เป็นชู้กับตำรวจหมายความว่าอะไรเขาก็จะรู้ข้อมูลจากคุณตำรวจไงว่าใครเป็นคนฆ่าเพราะตำรวจจะสืบต่อถูกปะแล้วเขาก็จะรู้ความจริงแล้วเขาก็จะได้ไปฆ่าเพราะงั้นเหตุการณ์ที่เขาไปฆ่าคนที่ไปทุบหัวคนเนี่ยเป็นเหตุการณ์ในอนาคตแน่นอนคือไปล้างแค้นแต่ต้นกล้านี่ก็ไม่เบานะคือแบบโอ้โหสูบนู่นสูบนี่เนาะแฟนเนี่ยเมียเสียไม่ให้คุณเสียกรไม่ให้ทำนู่นทำนี่ตัวเองก็แอบทำหมดเลยนะฮะเล่นยาสูบบุหรี่ตำรวจก็ไม่จับด้วยเพราะหลงแล้วเขาชอบแล้วก็มีอารมณ์แบบรู้ว่าเขาชอบนะเราก็เล่นไปเลยจูบเขาเลยเนาะก็รู้เป็นอาจจะเป็นอารมณ์ในตอนนั้นที่เพิ่งเสพยามาหรือว่าอีกอารมณ์นึงแต่คิดว่าเป็นอารมณ์ของการเสพยานะไม่ได้คิดไปไกลถึงขั้นว่าจะใช้ตำรวจให้เป็นเครื่องมือหรอกคงไม่ได้คิดแบบนั้นคงคิดว่าคุณตำรวจชอบเราก็ขอคลายความอยากหน่อยแล้วกันเพราะช่วงนี้กรไม่มาหาเลยก็เลยมีอะไรกับคุณตำรวจไปก็เลยแบบโอ้โหร้อนแรงร้อนฉ่ามากจูบนมให้เลียนมให้อมให้หน่อยคือแบบคุณตำรวจก็ทำให้ทุกอย่างเธออยากกระทั่งรับใช้ที่แตกต่างกันคือเลยไหมเขาจะไม่สวมถุงยางเขาบอกว่าเขา on prep มันคือเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับยาต้านนะครับผมเหมือนกับว่าถ้ากินทุกวันต่อเนื่องทุกวันมันจะมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อ HIV ได้เพราะฉะนั้นเชื้อไวรัส HIV ได้ก็เลยเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่า prep นะครับผมแต่ถ้า PEP เนี่ยจะเป็นเหมือนกรณีที่ฉุกเฉินไม่ได้เป็นคนที่กิน prep มาต่อเนื่องและเพื่อว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อ HIV ได้ต้องกินเพป1 เดือนอันนี้เป็นแบบเป็นยาแก้ฉุกเฉินแต่ PrEP เนี่ยเป็นการกินต่อเนื่องกินตลอดไปกินทุกวันเขาเลยบอกเขา on PrEP อยู่ก็คือเขากิน PrEP อยู่เพราะฉะนั้นเขาน่าจะแบบมีอะไรสดๆกับคุณตำรวจได้สดๆหมายความว่าไม่สวมถุงยางแต่คุณตำรวจเขากลัวเขาไม่เชื่อใจเขาเลยบอกผมขอสวมดีกว่าตรงนี้จังหวะนี้จะเห็นว่ามีความหงุดหงิดเกิดขึ้นซึ่งเราจะเห็นว่าคนที่สวมถุงยางตอนที่เขามีอะไรกับคนก็คือกรถูกไหมกรสวมถุงยางแสดงว่าเขาอยากจะเสียบสดมาตลอดเพราะอะไรหมายความว่าถ้าคนนั้นสวมถุงยางคือด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะฟินกับการที่ถ้าไม่สวมถุงยางมากกว่าก็ได้เพราะว่าถ้าไม่สวมถุงยางเขาอาจจะเหมือนกับแบบมีความสุขหรือพูดง่ายนะแตกได้เพราะเราจะเห็นว่าตอนที่กรสวมถุงยางแล้วไม่ได้กับเขาว่ากรถึงจุดสุดถึงจุดใช้คำว่าอะไรวะก่อนถึงสวรรค์ก่อนแล้วกันใช้คำนี้ก่อนไปถึงสวรรค์ก่อนแต่ตัวของน้องต้นกล้าเนี่ยยังไม่ถึงสุดท้ายก่อนต้องมาช่วยมือถูกไหมจนน้องต้นกล้าเสร็จกับการพอเป็น in case เนี่ยถึงคุณตำรวจจะใส่ถุงยางก็จริงแต่มีอะไรกับเขาจนเขาเสร็จก่อนได้ถูกป่ะแสดงว่าความฟินหรือความเร่าร้อนทางการมีเซ็กเนี่ยมันเด็ดกว่ากรอีกเขาถึงแบบมีความสุขและเสร็จได้แต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่สนใจนะคุณตำรวจจะเสร็จไม่เสร็จนะเขาเสร็จแล้วเขาพอใจแล้วเขาขอไปล้างตัว
อันนี้ก็เหนือกันที่มันต่างกันเนาะซึ่งเราจะเห็นว่าเฮ้ยคุณตำรวจก็ไม่เบาว่ะมันร้อนแรงถึงขนาดที่ทำให้เขาว่าแตกก่อนได้อะไรเงี้ยก่อนที่จะเป็นแบบว่าขนาดที่ตัวกรทำไม่ได้แล้วไม่ต้องและทั้งที่สวมถุงยางด้วยเพราะฉะนั้นคุณตำรวจก็จะกลายเป็นมันในมุมของเขาอะในมุมของตัวต้นกล้าแต่ว่าก็ต้องเก็บคุณตำรวจไว้คืออยากจะให้แบบมันเป็นคนที่นอนด้วยตลอดเวลาอยู่ข้างๆผมได้ไหมในวันเพราะตอนนี้ผมเหงาเป็นคู่นอนของผมก่อนได้ไหมซึ่งคุณตำรวจก็เซย์เยสว่าโอเคก็แบบมันแซ่บจริงๆคุณตำรวจมันหลงเข้าไปแล้วอะแอบถ่ายรูปจากข้างหลังด้วยนะครับผมที่แน่ต้องชม2คนนี้ก่อนว่าเล่นกันเด็ดมากโอ้โหเล่นกันเกินเรื่องเกินราวส่งกันเป็น Star Trial Version มากคือแบบเล่นกันแบบถึงอะทำดีสุดๆคือแบบโอ้โหไม่คิดว่าทั้ง Full Eyes แล้วก็ทั้ง JJ จะเล่นได้แบบขนาดนี้คือตบมือให้เลยนะมีมือเดียวนะฮะตบอย่างนี้กันสุดยอดมากเก่งมากนะฮะคือแบบยอมรับเลยว่าแบบทำถึงจริงๆแล้วก็ชอบประโยคที่มันอารมณ์แบบคนจะจับผมในเรื่องอะไรก็ผมอมของหลวงไงอมคือความหมายคือ steal เนาะแบบ steal ของหลวงไงก็คือจริงๆผมอมให้คุณนั่นแหละคือแบบเล่นคำเก่งอะคือไม่คิดว่าจะคำแบบนี้ออกมาจากเรื่องซีรีส์แบบนี้แต่ก็มาแล้วนะครับอมของหลวงแต่จะไม่ใช้คำนี้มันจะเป็นไวรัลหรือเปล่าอมของหลวงน่าจะมีคนแคปไปนะ โอเคก็เลยคิดว่าเป็นแบบนี้เรื่องนี้ต้องเป็นมันน่าจะเป็นเรื่องของที่มันเป็นก้อนหนึ่งที่มันแยกออกจากกันแต่สิ่งที่พี่แฮมเนี่ยยังหาจุดเชื่อมโยงไม่ได้คือก้อนเนี่ยมันมาเชื่อมโยงกับตัวของเกรทและไทม์ได้อย่างไรพี่แฮมกำลังมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยพ่อของไตเติ้ลคือพ่อของฟ้าใสด้วยหรือเปล่างั้นพ่อกูใหญ่มากเลยเนี่ยแล้วเห็นว่าการมาตายอยู่ตายใกล้ๆกับไอ้ตรงที่มันเป็นแบบที่ทำบ่อนออนไลน์เนาะพนันออนไลน์ก็คือบ้านของไอ้สถานที่ลับของบ้านกรเนี่ยแหละซึ่งเราจะเห็นเราคิดว่าหรือจริงๆแล้วพ่อไตเติ้ลคือน้องชายของฟ้าใสและพ่อไตเติ้ลก็พ่อไตเติ้ลคือใหญ่มากมันเลยต้องมาเกี่ยวพันกันไงกับเรื่องราวของบ้านเกรทของพวกเกรทและไทม์ไม่งั้นมันจะเอาเรื่องนี้มาเล่าทำไมเป็นอีกสตอรี่หนึ่งถูกปะแสดงว่ามันต้องเป็นสตอรี่ที่มันเกี่ยวพันกันหมดมันถึงต้องเอามาเล่าให้เป็นเรื่องให้มันมีความเกี่ยวเนื่องกันเพราะฉะนั้นเลยคิดว่าเป็นแบบนั้นไว้ก่อนนะเพราะมันหาจุดเชื่อมโยงไม่ได้นอกจากเรื่องนี้ทีนี้มาเรื่องของไทม์กับเกรทไทม์เนี่ยดูเข้าหาเกรทแบบรุนแรงมากเหมือนกับมีจุดประสงค์บางอย่างแอบมาส่งชาไทยให้เหมือนจีบป่ะล่ะฟิลแบบเนี้ยส่งชาไทยให้แต่เราจะเห็นว่ามีภาพที่มันตัดสลับไปตอนที่เขาเห็นชาไทยแล้วเหมือนกับว่าพี่ขอโทษมันเป็นการง้อกันเนาะซึ่งภาพเนี่ยมันเป็นภาพอนาคตซึ่งไอพี่ขอโทษตรงนี้แสดงว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ใน EP ที่4ก็ได้ก็คือเขาเห็นเขาเปิดหน้าแล้วไงรู้แล้วไงถูกปะแล้วอาจจะหนีไปอะไรก็ว่าไปแล้วอาจจะส่งชาไทยมาขอโทษก็เลยเป็นภาพในอนาคตที่เขายังไม่เกิดขึ้นสิ่งที่แอมพูดแบบนี้คืออะไรแสดงว่าการที่เขาเห็นภาพตัดสลับลงไปเนี่ยในตัวของไอตัวของแก้วกาแฟแสดงว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็น4 นาทีนะมันอาจจะไกลกว่านั้นเดี๋ยวทำไมพี่แอมพูดแบบนี้เดี๋ยวพี่แอมจะพูดอีกเรื่องเวลาอีกทีนึงนะเอาเรื่องของไทม์กับเกรทก่อนมันไทม์กับไทม์มีจุดประสงค์อะไรบางอย่างแน่นอนถึงเข้าหาเกรทแบบนี้พี่แอมจะจีบเขาพี่แอมจะเข้าหาเขาจนสุดท้ายเหมือนกับจีบไม่ติดเนาะเหมือนเขาแบบผมต้องมีงานก็มีการบ้านทำผมไม่ไปกับพี่ได้ไหมพี่เขาจะชวนไปกินข้าวสุดท้ายเวลามันย้อนกลับเหมือนเขาเห็นอนาคตไปแล้วก็สุดท้ายก็โอเคไปกับพี่คนนี้ก็ได้อาจจะมีอะไรที่มันแบบแปลกไปก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวถ้าผมไปผ่าตัดแผลแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันหรือไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ได้มีการมานัดกันวันที่นัดเนี่ยตัวของไทม์เองเนี่ยก็จะเหมือนไปเจอหมอเดนก่อนซึ่งมันมีกรณีของเขากับหมอเดนด้วยที่ว่ามันมีเคสของคุณยายที่ใกล้ตายแล้วน่าจะแทรกเรื่องการรุนยาฆาตเข้ามาเนาะว่าถ้าคนป่วยใกล้ตายเขาอยากจะไปแล้วเราคุณหมอไม่จำเป็นต้องยืนแล้วก็เหมือนที่พี่แฮมพูดแล้วมันมีเรื่อง Thai Living Law อยู่นะฮะคือการที่แสดงเจตนารมณ์ว่าอยากจะตายได้เพราะฉะนั้นอันนี้เขาควรจะแทรกเรื่องนี้มาแล้วก็เป็นการเรื่องที่2 คนทะเลาะกันนู่นนี่นั่นจนสุดท้ายหมอไทม์ก็มางอเพื่อจะขอข้อมูลว่าเคยมีเคสแบบของน้องเกรทไหมที่เขาเห็นอนาคต4 นาทีได้แบบจริงๆเลยอะไรเงี้ยพอเกรทเล่าให้ไทม์ฟังแล้วเนาะตอนที่เหมือนกับว่าคุยกันที่อัศจรรย์ซึ่งมันก็เลยไปเหมือนกับคนไข้ของหมอเดนแต่หมอเดนบอกว่ามันเกิดกับคนไข้ที่อยู่ในจังหวะที่ถูกปั๊มหัวใจและเขาเห็นอนาคตล่วงหน้าไป4 นาทีตอนนี้เขาปั๊มหัวใจซึ่งจังหวะปั๊มหัวใจเนี่ย
ทุกคนที่เห็นอนาคตเป็นจังหวะปั๊มหัวใจหมดเลยไม่เคยมีใครเห็นจังหวะที่ไม่ถูกปั๊มหัวใจเขาเลยถามว่าน้องที่แกพูดถึงคนเนี้ยน้องเกรซเป็นโรคอะไรหรือเปล่าซึ่งทามบอกว่าเขาปกติดีนะไม่ได้เป็นอะไรถูกไหมแล้วก็เขาเลยบอกงั้นเดี๋ยวจะให้นัดเจอคนไข้ของเขาก็เลยให้นัดมาพร้อมกันจังหวะนั้นก็เป็นการเล่าไปว่ามันเห็นมันเขาตัวของเกรซเองเห็นภาพว่าเขาเข้าไปอยู่ในห้องผู้ป่วยห้องนึงแล้วก็เห็นตัวเลข 4.4 นาทีอยู่เนาะแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงนั่งรออยู่อันเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรแล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครเรายังไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีผลอะไรบางอย่างแต่ที่แน่ๆอ่ะขอกลับมาเรื่องหลักก่อนแล้วเขาก็ภาพดึงกลับมาเป็นตัวทางของเกรซเนี่ยกำลังเดินขึ้นบันไดเลื่อนแล้วก็เหมือนกับใจลอยออกไปอีกแล้วตอนแรกแอบคิดเหมือนอะไรรู้ไหมหรือเขาจะเป็นโรคเหมือนกับนางเอก Queen of Tears วะเคยได้ดูไหมเจ้าหญิงน้ำตาก็คือซีรีส์เกาหลีอ่ะคือนางเอกเป็นโรคเหมือนกับเนื้องอกในสมองนะครับผมเลยเป็นระยะสุดท้ายแล้วใกล้ตายแล้วซึ่งแบบกระจายทั่วสมองเลยทำให้เห็นภาพหลอนได้แล้วก็จะเหมือนเวลามันหยุดช็อตหรือมันเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นไหมอ่ะคือมันอารมณ์เหมือนกับว่าสมองมันหยุดสั่งการไปหรือมันสั่งการไปหรือมันทำงานโดยที่เราอ่ะเหมือนออโต้ไพลอตอ่ะเราทำไปโดยที่ตัวสติของคนอ่ะไม่รู้ตัวว่าเราทำอะไรไปอยู่ทำไปเรื่อยๆเลยจนสุดท้ายมีสติอีกทีคือเวลาผ่านไปแล้วแล้วก็รู้ตัวอีกทีคือสมมติผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วผ่านมา1 ชั่วโมงแล้วแล้วก็จำไม่ได้เลยว่า 1-2 ชั่วโมงที่ผ่านมาทำอะไรไปบ้างแต่จริงๆคือมันคือความจดจำไม่ได้นะฮะซึ่งมันจะทำให้เหมือนสติตอนนั้นในจังหวะนั้นมันคือใจลอยโดยที่เราไม่รู้ว่า2 ชั่วโมงนั้นเราทำอะไรมาบ้างลืมไปหมดเลยซึ่งมันก็อาจจะเป็นฟีลแบบนั้นหรือเปล่าทำให้เขาใจลอยหลุดออกไปเดี๋ยวก็เห็นภาพหลอนเห็นอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเลยไม่แน่ใจว่ามันใช้เทคนิคเดียวกันมาเล่าหรือเปล่าเพราะมันเกี่ยวกับเวลาเหมือนกันแต่อันนั้นมันคือเวลาที่สมองจดจำไม่ได้ก็เลยขอเก็บไว้ก่อนอาจจะใช่ก็ได้ทีนี้ตัวของเกรซกับทางเขามีโมเมนต์อยู่ด้วยกันเนาะไปเล่นในตัวของตักตุ๊กตาอะไรเงี้ยซึ่งตัวของเกรซเขาบอกว่าเขาไม่เคยมีโมเมนต์แบบนี้เลยเพราะว่าสมัยก่อนเขาอยู่กับแม่คนเดียวเพราะแม่เขาเป็นเมียน้อยพอสุดท้ายเนี่ยแม่ใหญ่เขาตายฆ่าตัวตายไม่รู้ฆ่าตัวตายทำไมด้วยนะเห็นไหมแม่ใหญ่ฆ่าตัวตายตัวแม่เล็กก็เลยเข้ามาได้อยู่ในบ้านกับตัวของเกรซเนาะก็เข้ามาอยู่ในบ้านใหญ่ซึ่งเขาก็ถูกบอกมันตลอดว่าเรื่องพวกนี้ไร้สาระไม่มีโอกาสได้เล่นเพิ่งจะมีโอกาสได้เล่นครั้งแรกวันนี้เลยเล่นไม่เป็นไงหยอดเหรียญหมอทามก็สอนนู่นนี่วิธีจับเจอก็ได้แมวมา3 ตัวขาว2 ดำ 1เลยเอาขาวตัวหนึ่งให้กับหมอทามจนเรื่องนะครับผมมันก็คือแบบว่าเราเห็นว่าตัวหมอทามค่อนข้างจะเป็นห่วงเป็นใยเนาะมีการไปซื้อลูกชิ้นมาให้กินด้วยเหมือนมาทำให้ตัวของเกรซรู้สึกว่าสบายใจขึ้นที่อยู่กับทามแล้วพอขึ้นมาบนรถส่งถึงบ้านเนี่ยก็ถามชีวิตของทามบอกชีวิตเขาลำบากมากพ่อกับแม่เขาตายไปตั้งแต่ตอนเด็กอยู่กับยายลำบากจริงๆแต่เขาไม่ยอมบอกเลยว่าตายเพราะอะไรแต่เขาบอกอยู่เลยมันลำบากมากๆแล้วสุดท้ายคือเขาบอกเขาเกรซคงไม่เข้าใจความลำบากนี้หรอกเกรซก็คือแบบโอเคไม่เข้าใจแหละแต่ก็รู้สึกแบบเห็นใจก็เลยรู้สึกแบบว่าจับมือจับไม้อยากจะจูบสุดท้ายคุณยายลงมาก่อนก็เลยเบรกไม่ได้คุยกันต่อแล้วก็หาเรื่องว่าเดี๋ยวนัดคนไข้มานัดเพื่อนของพี่มาเจอกันแล้วกันนะนู่นนี่นั่นนะซึ่งก็คือเป็นจังหวะที่เรารู้สึกว่าที่เกรซเขายอมทำแบบนั้นเพราะว่าเขาเห็นภาพในอนาคตเขาเชื่อว่าเขาเห็นภาพในอนาคตว่าเขากับหมอทามจะมีอะไรกันมันจะมีเซ็กส์กันก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นความรักที่ต่อไปได้หรือมันความรักที่มันจะมีความรักระหว่างเขาที่มันเกิดขึ้นเป็นแล้วมันเป็นจริงได้ก็เลยเหมือนแบบจับมือของหมอทามแบบแล้วก็เลือกที่จะปล่อยให้มันไหลไปแบบนั้นว่าผมชอบหมอนะอะไรแบบนี้ซึ่งสุดท้ายก็คือไม่ได้เกิดอะไรขึ้นต่อนะครับก็แยกกันแต่หมอเขาบอกว่าถ้ามีอะไรก็ติดต่อได้ตลอดเวลาโทรมาเบอร์นี้ได้เลยอะไรเงี้ยก็ทำเป็นเหมือนกับแบบที่ปรึกษา24 ชั่วโมงสุดท้ายโทรไปไม่รับจ้ะเพราะว่าจะไปฆ่าพี่เขาอยู่ โอเคซึ่งเรื่องถามเกรซประมาณนี้จนสุดท้ายเนี่ยเกรซเขาเริ่มมาสงสัยเพราะว่านาฬิกามันวิ่งตั้งแต่ 11:00 ในวันแรกที่เกิดเหตุการณ์ตอน EP 1 EP 2มาเป็น 11:01 EP 3เป็น 11:02 ตอนจบเราว่านะ EP หน้า 11:04 EP หน้าสำคัญมากๆแล้วเดี๋ยวเวลาจะย้อนกลับหมดเลยเป็น 11พี่กำลังพูดถึงอะไรอยู่พี่กำลังจะบอกว่าที่ตัวของเกรซเนี่ยเกิดขึ้นในเกรซเขาก็จดเหตุการณ์ทั้งหมดไว้เกิดขึ้นเนาะเรากำลังคิดว่า EP หน้าคือ EP สำคัญจนถึง EP อาจจะถึง EP 5เลยก็ได้เป็น EP ที่เป็นจุดพลิกผันสำคัญจนอาจจะมีใครตายมันมี8 EP เนาะมันน่าจะมีใครตายเกิดขึ้นเหลือสักอย่างหนึ่งที่มันแบบว่าแบบทำให้อีกคนนึงรู้สึกว่าโอ้โหแย่มากอยากจะกลับไปแก้อดีตและทุกอย่างก็ย้อนกลับหมดเลยเรากำลังคิดว่าหรือจริงๆแล้วตัวของเกรซคิดว่าจะมองเห็นอนาคต4 นาทีแต่จริงๆไม่ใช่
ตัวเองอาจจะเห็นไกลกว่านั้น แต่ที่เห็นไกลกว่านั้นคือสิ่งที่เขาเห็นตอนนี้คืออนาคตใหญ่คำว่าอนาคตใหญ่หมายความว่าอะไรคะหมายความว่าอย่าลืมนะหมอเดนบอกว่าอะไรจังหวะที่คนไข้เห็นอนาคต4 นาทีอ่ะก็คือจังหวะที่ปั๊มหัวใจจังหวะที่กำลังจะตายและต้องปั๊มหัวใจขึ้นมาแล้วจำได้ไหมว่าเวลาตัวของเกรซอ่ะจะเห็นอนาคต4 นาทีที่เราเห็นน่ะเขาจะเจ็บหัวใจแล้วเขาก็ดีดตัวเองกลับมาเราเลยคิดว่าเกรซเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วอาจจะมีภาวะเสี่ยงของหัวใจรั่วลิ้นหัวใจมีปัญหาหรืออะไรบางอย่างหรืออาจจะเป็นโรคเนื้องอกในสมองเหมือนพีเราเชียร์แหละและใกล้ตายและมีการปั๊มหัวใจขึ้นมาและจังหวะที่เขาเห็นอนาคต4 นาทีและย้อนเวลากลับมันคือจังหวะที่เขาโดนปั๊มหัวใจหรือเปล่าโดนไฟช็อตตึกมันจะเห็นว่าถูกปั๊มทุก1 นาทีเห็นปะทุก1 นาทีมันจะมีการถูกถูกปั๊มหัวใจมันเวลาเขาถูกปั๊มหัวใจอ่ะเขาจะเห็นอนาคต4 นาทีแล้วถูกกลับมาเริ่มงงใช่ไหมพี่แฮมจะบอกอย่างนี้พี่แฮมมีทฤษฎีหนึ่งที่มันมีผุดขึ้นมาในหัวไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่พอนาฬิกามันเริ่มเดินแบบ11:01 11:02 11:03 11:04 EP หน้าจะ11:03เนาะ EP 5จะ11:04พี่แฮมพูดที่แล้วมันก็จะย้อนกลับมาเป็น11:00ใหม่เพราะพี่แฮมคิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราดูจนถึงตอนเนี้ย EP 1 EP 2 EP 3 EP 4 EP 5ยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยคิดว่ายังไม่เคยเกิดขึ้นเลยและเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนแรกตอนเปิดคือเหตุการณ์จริงอันนี้ก่อนมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วมี2 อย่างหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเกรซก่อนจะเกิดเหตุการณ์แรกสุด EP 1เกรซหัวใจวายตอน 11 โมงที่ตื่นขึ้นมาตอนที่เขาตื่นจากเตียงขึ้นมาจังหวะนั้นเขาหัวใจวายไปแล้วเขาถูกปั๊มหัวใจอยู่ทุกครั้งที่มีการปั๊มหัวใจเขาจะเหมือนเห็นอนาคต4 นาทีในห่วงความคิดของเขาแต่จริงๆจิตเขาหลุดออกไปแล้วเพราะอย่าลืมว่าคนไข้ที่ถูกปั๊มหัวใจหรือคนไข้ใกล้ตายจะเหมือนร่างกายหลุดออกไปเหมือนที่คุณยายเล่างั้นจังหวะเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเวลาที่ถูกปั๊มหัวใจหรือเวลาที่เขากำลังเขาตายเขาจะต้องปั๊มหัวใจขึ้นมาคือเขาตอนนี้คือ11 โมงอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ตอนนี้11 โมง 1 นาที11 โมง 2 นาที11 โมง 3 นาที11 โมง 4 นาทีแล้วก็ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเขาขึ้นมาได้แล้วพอตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลเขาจะค้นพบว่า4 นาทีที่เขาหายไปเนี่ยที่เขาถูกที่ร่างกายเขาหมดลมหายใจไปเนี่ยเขาอาจจะเข้าไปเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดในเรื่องตลอดกี่ EP ที่ผ่านมาทั้งหมดนี้เลยก็ได้เข้าใจที่พี่แฮมพูดปะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันคือการที่เขาเห็นไปก่อนล่วงหน้าทั้งหมดแล้วแต่จริงๆแล้วมันยังไม่เกิดขึ้นเลยแต่ที่เขาเห็นเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงจังหวะที่จิตเขาหลุดออกมาจากการปั๊มหัวใจ4 นาทีงั้นที่เขาเห็นเวลาทุกอันเป็น11:00 11:02เพราะว่านั่นคือเวลาจริงที่เขายังอยู่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าพี่แฮมนอนเตียงพังงาบอยู่แล้วนาฬิกาตอนนี้คือ11 โมงแล้วหมอก็ช่วยพี่แฮมปั๊มหัวใจปึบปับแต่ตอนนี้จิตพี่แฮมมันหลุดออกจากร่างไปแล้วพี่แฮมก็ไม่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยใน EP 1 EP 2 EP 3 EP 4ที่มันเกิดขึ้นตอนเนี้ยที่มันเกิดขึ้นกับฉันอยู่ตอนเนี้ยและที่ฉันคิดว่าฉันมองเห็น4 นาทีคือจังหวะที่หมอเขาปั๊มหัวใจทุกคนถอยผมปั๊มปึ๊กขึ้นมาซึ่งคือฉากไหนคือฉากที่ตอนแรกสุด EP 1ไงที่หมอที่ทางกำลังจะโดนยิงและเขาโดนปั๊มหัวใจเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าอะไรกำลังจะบอกว่ามันเป็นได้2 ทางนะครับทางที่1คือจังหวะที่เขาถูกปั๊มหัวใจขึ้นมาโดยคุณหมอที่เป็นอาจารย์ของหมอไทม์เขาปั๊มหัวใจขึ้นมาถูกปะจังหวะนั้นคือคนที่นอนอยู่บนเตียงก็คือเกรซที่ถูกปั๊มหัวใจแล้วด้วยครั้งที่ถูกปั๊มหัวใจตึบแล้วจนแบบครบแล้วสุดท้ายคือชีพจรของคนไข้กลับมาแล้วนั่นคือเกรซกลับมาแล้วนึกออกไหมตอน EP 1เพราะฉะนั้นตอนที่ถูกปั๊มหัวใจอยู่ทุกครั้งที่มีการคุณถอยผมปั๊มปึ๊บปั๊ม1 ทีก็คือเห็นอนาคต4 นาทีในห่วงความคิดของเขาทำไมถึงคิดแบบนี้
จะให้เราต้องกลับไปดู EP 1ใหม่อีกทีนึงเพราะถ้าทุกคนกลับไปดูนะครับผมเราจะเห็นว่า EP 1อ่ะจังหวะที่คุณหมอช่วยปั๊มหัวใจอะครับผมคนบนเตียงน่าจะเป็นเกรซไม่รู้โดนอะไรมาถูกปั๊มหัวใจและจังหวะที่ปั๊มหัวใจคือ11 โมงพอดีแล้วเขาก็ตื่นขึ้นมาเป็นฉากนอนบนเตียงเนาะซึ่งหมายความว่าอะไรฮะกว่าที่หมอจะปั๊มหัวใจขึ้นมาหมอมีเวลา4 นาทีเนาะที่คนไข้จะหยุดที่คนไข้จะแบบขาดอากาศหายใจไปแล้วแต่แบบจะตายนั้นหมอมีเวลา4 นาทีคือถึง11 โมง 4 นาทีเพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นไปได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวของหมอปั๊มทุกๆครั้งที่ปั๊มหัวใจขึ้นมาจังหวะที่ถูกช็อตปั๊มหัวใจมันคือจังหวะที่เขาเห็น4 นาทีล่วงหน้าในความคิดเขาแต่สิ่งที่พี่แฮมสงสัยคือไม่รู้ว่าเขาเห็นไปในอนาคตหรือว่าเขาเห็นในอดีตที่ผ่านมาแล้วเพราะภาพของไทม์ใน EP 1ที่ถูกไล่ยิงจนตายมันเป็นภาพที่ไม่เกิดขึ้นแน่นอนมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เป็นพาราเรลกันระหว่างคนถูกปั๊มหัวใจมันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นมันน่าจะเห็นว่าทุกๆตอนที่เกิดขึ้นในช่วงต้นของ EP คือเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นหมดเลยจะมีเหตุการณ์ที่ถูกแทรกเข้าไปคือปั๊มหัวใจอันเนี้ยมันคือกำลังบอกว่าปั๊มหัวใจเกิดขึ้นหรือยังถ้าปั๊มหัวใจยังเกิดขึ้นแล้วเป็นเหตุการณ์แรกสุดหมายความว่าเกรซจะเห็นอนาคตไปไกลมากๆเลยไม่ใช่แค่4 นาทีแล้วแต่คือจังหวะที่4 นาทีนั้นที่เขาใจหลุดออกไปเขาเห็นอนาคตทั้งหมดหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็น EP 1 EP 2 EP 3 EP 4ถึง EP 5แล้วเขาจะกลับมาแก้ทุกอย่างกับ2คือเหตุการณ์ต่อจากนี้จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนเกรซถึงจุดที่หัวใจวายแล้วก็มาถูกปั๊มหัวใจแบบเนี้ยแล้วเขาเห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ใน EP 1 EP 2 EP 3ในห่วงความคิด4 นาทีของเขานั้นเวลาที่เขาเห็นมันคือเวลาของนาฬิกาจริงที่มันผ่านไปแต่ละนาทีโดยที่เวลานั้นคือเวลาจริงของโรงพยาบาลแต่ตัวเขาเองนั่นแหละที่กำลังเห็นภาพในอดีตที่มันเกิดขึ้นมาแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนที่จะถูกปลุกขึ้นมาและตื่นขึ้นแต่ถ้าเราคิดว่าเป็นภาพในอดีตมันหมายความว่าเหตุการณ์ตอนต้นทั้งหมดคือเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นและเกรซมองไม่เห็นเพราะนั้นหมายความว่าอะไรมันพี่แฮมขอเดาเป็น2 ทฤษฎีครับ1คือเกรซหัวใจวายแล้วโดนปั๊มหัวใจขึ้นมาแต่ใช้เวลา4 นาทียังไงเวลาที่เกรซเห็นคือเวลาในโรงพยาบาลแต่มันไปได้ไหมว่ามันไปได้2 ทางคือ1เหตุการณ์ที่เล่ามาตั้งแต่ EP 1 EP 2 EP 3 EP 4จนถึง EP 5เนี่ยที่ยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยและเกรซถูกปั๊มหัวใจก่อนและเกรซก็เห็นภาพทุกอย่างในอนาคตหมดเลยและที่ในภาพเหล่านี้ที่เขาเห็นนะที่เขาคิดว่าตัวเองมองเห็นอนาคต4 นาทีคือจังหวะที่เขาถูกปั๊มหัวใจและย้อนภาพกลับมาแล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่งเหมือนที่แฮมเคยเดาไว้ว่ามันคืออนาคตซ้อนอนาคตซ้อนอนาคตไปเรื่อยเพราะมันอยู่ในช่วงของ4 นาทีนั้นที่เขาจิตเขาหลุดออกไปจากร่างซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นแสดงว่าทุกๆเหตุการณ์ยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยเมื่อเขาตื่นขึ้นมาหลังจากความตายอันนี้คือแบบที่1แบบที่2คือเหตุการณ์ที่เขาปั๊มหัวใจเหตุการณ์ที่โดนปั๊มหัวใจเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดหลังจากนี้ที่เราดูซีรีส์กันอยู่จะเกิดหลังจากนี้นะพอเกิดขึ้นแล้วปุ๊บเขาก็เห็นภาพในช่วง4 นาทีของการปั๊มหัวใจเนี่ยเห็นภาพทั้งอดีตตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 5เห็นหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นการตัดสินใจครั้งใหม่นู่นนี่นั่นถ้าเขาตัดสินใจแบบนี้ไปมันคงจะเปลี่ยนอนาคตเนาะถ้าเขาตัดสินใจแบบนี้ไปมันคงเปลี่ยนอนาคตเนาะอะไรแบบนี้คือเห็นภาพในอดีตเนาะแล้วเหตุการณ์ตอนต้นของซีรีส์แต่ละตอนเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่ได้เกิดหลังจากต้องปั๊มหัวใจตื่นขึ้นมาก่อนถึงจะเกิดแล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามันถึงต้องมีเหตุการณ์ในอนาคตมาให้เราดูทุกต้น EP เพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีเรื่องให้ลุ้นต่อหลังที่เขาตื่นขึ้นมาจากที่ปั๊มหัวใจเพราะนั้นมันเป็นได้2 ทางที่บอกไปคือตื่นมาแล้วยังไม่เคยเกิดอะไรสักอย่างเลยต้องรีบไปแก้ทีละอย่างมีช้อยส์ให้คุณเลือกนะว่าคุณจะเลือกแบบไหนคุณจะที่เป็นแต่เราคิดว่ามันควรจะตื่นขึ้นมาแล้วยังไม่เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย EP 1 2 3 4ยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อทำให้เขารู้ว่าถ้าเขาทำแบบนี้ไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อเขาเลยจะไม่ทำแบบนี้แล้วเขาจะเปลี่ยนวิธีการทำมันมีความเป็น Inception หน่อยไหมมันมีความเป็นโนแลนไหม
รู้สึกว่ามีความเป็น Inception อยู่นะ คือมันคือการฝันซ้อนฝันซ้อนฝันซ้อนฝัน เราเลยคิดว่าที่มันปั๊มหัวใจอยู่ตอนนี้ทั้งหมดน่าจะเป็นเหตุการณ์ในอนาคตที่ยังไม่เกิด แต่เขาเห็นทั้งหมดภายใน4 นาทีที่เขาถูกปั๊มหัวใจอยู่ และพอเขารู้แล้วว่า การที่เขาไปเที่ยวกับหมอจะเกิดอะไรขึ้น การที่เขาหยุดช้าลงเพื่อชนคุณยายจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเขาเพราะสิ่งนี้การที่เขาปล่อยให้ไตเติ้ลการที่เขาทุบหัวไตเติ้ลและช่วยโดมไว้จะเกิดอะไรขึ้น คือเขาเห็นหมดแล้วไง เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าเขาจะไม่ทำอะไรตอนที่เขาตื่นขึ้นมา เลยคิดว่า โอ้เป็นแบบนั้นแหละ น่าจะเป็นวิธีการที่ถ้าเล่าด้วยภาพจะงงน้อยที่สุดแล้ว หมายความว่าถ้าตื่นขึ้นมาหลังจากปั๊มหัวใจแล้วบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยแล้วว่าอันเนี้ยเวิร์กเพราะอะไรมันจะทำให้มันคิดว่าต้องเป็นแบบนี้เพราะอะไรไหมเพราะว่ามันจะพิสูจน์ทุกอย่างเลยว่าทำไมเขาถึงเห็นภาพตัวเองเขามีอะไรกับหมอไทม์หรือว่าทำไมเขาถึงเห็นภาพแบบในแก้วชาไทยเห็นเป็นภาพอีกคนละข้อความกันนั่นมันหมายความว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์ตอนเนี้ยจริงๆเขาเห็นไกลกว่านั้นแต่คนที่อยู่ในแต่ละ EP ตอนเนี้ยเขาคิดว่าเขาเห็นแค่4 นาทีแต่เขาเห็นไกลกว่านั้นคืออะไรเพราะว่าเขาเห็นไกลจนถึงวันที่เวลา 11:04 นาทีจนกว่าจิตเขาจะหยุดจิตที่หลุดออกมาจากร่างจะกลับเข้าร่างหรือที่เขาเห็นภาพมันซ้อนกันไปซ้อนกันมานู่นนี่นั่นมันคือการที่เขาเห็นอดีตทั้งหมดที่มันผ่านมาแล้วแล้วเขาอยู่ในจังหวะที่จิตออกจากร่างก็เลยเห็นทั้งหมดเพราะฉะนั้นเขาเลยเห็นเหตุการณ์ที่เขามีอะไรกับไทม์แล้วคือมันเป็นไปได้ทั้งคู่เนาะพี่แฮมยังโยนไว้2ครับวิธีคิดอยู่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนแต่ที่แน่ๆพี่แฮมเชื่อมากๆแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ผ่านมาหรือจะเป็นอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นใน EP 1 ถึง EP 5 ที่ผ่านมาเนี่ย EP 1 ถึง EP 3 จนถึง 4-5 ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในความคิดทั้งหมดในช่วงถูกปั๊มหัวใจ4 นาทีมั่นใจมากอาจจะหน้าแหกได้แต่มั่นใจไว้ก่อนคิดว่าใช่แล้วเดี๋ยวคนดูจะต้องว้าวตอนที่เหมือนกับว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บ 11:04 นาทีคือเป็นช่วงเวลาที่ฟื้นจากความตายขึ้นมาและจิตกับเข้าร่างและตอนนั้นแหละถึงจะรู้ว่าที่เขาเห็นคืออนาคตหรือที่เขาเห็นคืออดีตที่ประมวลภาพมารอชมกันได้เลยครับผมส่วนน้องโดมตื่นมายังงงๆอยู่ว่าทำไมไม่เห็นรู้จักไม่รู้ว่าเกช่วยเขาเพราะว่าก็เกช่วยเขาโดยที่โดมอยู่ในหลังรถโดมยังไม่ตื่นเกก็เลยไปช่วยโดมก็เลยไม่รู้แต่ทีเนี้ยโดมมันเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆอันนึงเพราะว่ามันอาจจะเป็นตัวที่บอกก็ได้ว่าใครคือคนฆ่าอาจจะเป็นคนที่ทำให้รู้ก็ได้ว่าไตเติ้ลคืออยู่เบื้องหลังทุกอย่างเพราะเขาชอบถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปเนาะก็อาจจะเป็นไปได้ก็รอดูครับว่าจะเป็นยังไงโดมมันน่าจะอยู่กับสำคัญบางอย่างเหมือนกันแหละมันถึงมันเป็นแบบนี้หรือเป็นตัวที่จะไม่เห็นว่าหรือจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่มันอาจจะไม่ใช่แค่ตัวของเกรซคนเดียวก็ได้ที่มองเห็น4 นาทีมันจะเป็นโดมก็ได้ที่เคยเห็นส่วนผู้หญิงที่อยู่ในห้อง4 นาทีนั้นห้องที่เป็นเลข4 นาทีเราเห็นว่าเตียงก็เลข4ทุกอย่างเป็นเลข4หมดเลยเขาจะเน้นคำว่าเลข4เยอะมากแต่ห้องที่ผู้หญิงที่อยู่นาฬิกาเลขตี 4มันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาเห็นในเวลาตี 4จริงๆก็ได้ซึ่งเขาอาจจะไปเชื่อมกับใครบางคนหนึ่งที่แบบเป็นคนไข้เหมือนกันหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนหรืออาจจะไปเชื่อมกับผู้หญิงคนใดคนหนึ่งที่อาจจะเป็นคนบอกเขาว่าตื่นฟื้นหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ภาพนั้นมันถึงเห็นไปแบบว่าอยู่ในห้องแดงๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นภาพหลอนเดาได้หลายทางมากปวดหัวเดาไปก็ยังไม่รู้แต่คิดว่าที่พี่แอมตั้งทฤษฎีมาพี่แอมว่า 70-80% แล้วล่ะน่าจะแบบนี้โอเครอติดตามชมต่อ EP หน้าครับวันนี้ประมาณนี้ EP นี้ตัดแบบโอ้โหกลัวตัดคนดูไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะเพราะว่าเหตุการณ์ซีนสำคัญหมดเลยใน EP นี้นะฮะโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามวิดีโอทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย